วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดอาหารทะเลเล็กๆที่โบไม่เคยไปเลยนะคะไม่รู้ว่ามันซ่อนตัวอยู่แถวนี้ได้ยังไงที่นี่อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะของทะเลจะถูกส่งตรงขึ้นจากเรือประมงชาวบ้านทุกวันนะคะของที่นี่เลยสดมากๆเลยแล้วราคาก็ไม่แพงเลยค่ะชาวบ้านเนี่ยมีเรือเป็นของตัวเองนะแล้วก็มาขายในราคามิตรภาพแม่ค้าน่ารักใจดีทุกร้านนะคะปลาราคาไม่แพงเลยนะคะที่นี่มาซื้อกันได้นอกจากของทะเลสดๆแล้วก็มีของแห้งขายอยู่หลายร้านเลยมีให้เลือกช็อปกันนะและพลาดไม่ได้นะเราจะพาไปชิมร้านลับที่โด่งดังในโซเชียลมาดูว่าร้านนี้อร่อยแค่ไหนตามเราไปชิมกันค่ะก่อนไปเที่ยวกันใครยังไม่ได้กดติดตามกันนิดนึงนะคะฟินาดีชาแนลจะขอบพระคุณมากจริงๆค่ะวันนี้เราออกเดินทางจากกรุงเทพมามุ่งหน้าไปแหลมฉบังค่ะเราไปสะพานปลาแหลมฉบังกันเราอยู่กันที่สะพานปลาแหลมฉบังค่ะมาดูกันว่าสายๆมีอะไรขายบ้างวันนี้มาสายไปหน่อยนะคะไปค่ะเฮ้ยมีร้านค้าอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะคะเท่าที่ดูหรือว่าเขาไปกันหมดแล้ววันนี้ป่วยค่ะสารภาพเลยก็เลยมาช้านิดนึงที่นี่เป็นสะพานปลาที่เป็นชุมชนประมงเล็กๆนะคะอยู่กันแบบน่ารักชาวบ้านมีร้านไม่กี่ร้านนะคะแต่ละร้านคือขายราคาไม่แพงเลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะนี่ปลานี่คือปลาเห็ดโคนหรือเปล่า70 บาทปลากระบางโลละ100นะคะ180เผ็ดโคนนะแล้วก็กระพงแดงปลารวมมิตรโลละ60 บาทเองปลาใหญ่ก็มีเป็นน้องสละ150 บาทนะคะแล้วก็ลิ้นหมาก็150นะคะหอยกระโจงโดง80ต่อกิโลเหรอคะโอ้นี่มันเป็นหรือตายอ่ะโอ้น้องตายโอ้หมึกโลละ150นะคะหมึกสายดำสายขาวกับสายดำทำไมมันถึงมีสีขาวกับสีดำอ่ะพี่มันเป็นพันธุ์มันเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยนี่นะคะนี่แบบขาวจะแพงกว่านี้แบบดำ450หางสีฟ้าด้วยแปลกจัง อันนี้550โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย550นะคะโอ้ยมีน้ำปูด้วยอันนี้ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะโลละ450น้องก้าไม่มีตัวนี้น้องอัดโอ้ยตัวใหญ่450 350ก็มีไซส์จะย่อมลงมาเฮ้ยตัวใหญ่ก็มีคล้ากันเนาะจับข้างหลังจับข้างหลังมีวิธีจับนะอย่างนี้อ๋อถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นตัวผู้สีฟ้าจะเป็นตัวผู้อ๋อก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่350นี่ตัวผู้นะคะก้างกระดาน450นะคะแต่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ถ้าอย่างนี้ไซส์ใหญ่ใช่ไหมใช่ครับไซส์ใหญ่มีแค่นี้อันนี้600โอ้เป็นเลยนะทุกอย่างเลยปลาสากสดๆเลยนะคะน้องตาใสๆ150นะคะทุกไซส์เลยเหรอโอ้ไซส์ใหญ่ก็มีตัวเบลเลอร์เลยนะนั้นอันนี้3 โลว้าวแล้วถ้าปลาโฉมไซส์เล็กเนี่ยค่ะ150หมดเลยโอ้นี่ตัวเบลเลอร์เลยค่ะหมึกสดเลย180มี28 25สดเลยนะถ้าหมึกไซส์ใหญ่จะ260นะคะโอ้แล้วถ้าหมึกไซส์นี้120เท่านั้นแต่ว่าสดเนาะโอ้ปลาราคาไม่แพงเลยนะคะที่นี่มาซื้อกันได้
ที่นี่มีเรือเองเลยใช่ไหมคะ โอ้นี่ปลาแดงตัวเล็กๆอันนี้โลละ40เท่านั้น แล้วน้องกุ้งเนี่ยคะ นี่ต่ำว่า โลละ300โอ้โลละ300เองนะคะ มีปูร้านนี้มีปูเป็นอันนี้25อันนี้300 อันนี้ต่ำไปนะ อันนี้350ปลากระพงด้วยตัวละ200นะคะแล้วถ้าเก๋า170นะคะยังแน่นๆอยู่เลยถ้าอย่างไซส์ใหญ่นี่500 จับแต่ โอ้ตัวใหญ่โลละ500เท่านั้นถ้าย่อมลงมาก็380นะคะแล้วถ้าไซส์เล็ก200ก็มีเห็ดโคนโลละ150นะปลาทู130มีหอยนางรมด้วย ดูสดๆเลยโลละ240นี่ปลาหางแข็งใช่ไหมคะโลละ80เองโอ้ตะมาตัวใหญ่มากโลละ100เท่านั้นนะตัวเบลเลอร์เลยอันนี้คือปลาจวดโอ้ปลาแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะปลาจริงๆควรจะมากี่โมงเหรอคะ7:30นะของขึ้นวันนี้หนูมาสายไปหน่อย ไม่ค่อยสบาย อันนี้คือแบบของน้อยแล้วใช่ไหมแม่ค้ารับไปบ้างแล้วเนาะแต่ก็ยังมีปลาหลากหลายอยู่นะไอ้นี่มันปลาอะไรอ่ะอ๋อหางควายที่นี่ขายยังไงคะโลละ50เองสดมากเลยอ่ะของมาใหม่ๆเลยนะคะสำหรับสะพานปลาที่นี่สามารถมาหาซื้อได้มีกระเบนอย่างนี้ขายยังไงอะคะโลละ100เองอะถ้าประจวดอะคะ60 บาทนะ30ก็มีตัวเล็กๆนะคะเอาไปทอดกินได้นี่ร้านเจ๊อ้อยมาดูของทะเลร้านนี้หมึกสายดำ140กระดอง260หมึกต่างๆนะราคาไม่แพงมีปลาอินทรีด้วย230เท่านั้นเองปลากระสีโลอะไรคะโลละ100เองนะคะโอ้ตัวใหญ่ๆหอยอย่างนี้ขายยังไงคะโลละ120นะโฉมโลละ100นะคะส่วนปลาเล็กๆน้อยๆก็80-50ไม่แพงเลยนี่ลองชิมอาหารทะเลสดๆนะคะร้านนี้เป็นกุ้งทะเลขึ้นจากเรือเลยนะคะมีแบบหวานหน่อยๆนะเด้งๆเลยเด้งมากแล้วก็กินกันยังไงก็ไม่รู้เนาะแล้วก็บีขึ้นมากั้งกระดานกินง่ายกว่าที่คิดนะคะเด็ดหัวออกแล้วก็บีบเข้าหาลำตัวแล้วก็แกะเปลือกออกได้ง่ายๆเลยค่ะคุณ โอ้มีเนื้อเยอะกว่าที่คิดแล้วเนี่ยเนื้อเหมือนกุ้งเลยมันเป็นนะคะมันก็เลยเนื้อแน่นๆนี่กั้งสดเป็นเขาเรียกกั้งกระดานกั้งกระดานสดเด้งว่างั้นเราไปกินอย่างนั้นเริ่มจะต่างกันเลย มันกั้งนะคะไข่ในนะคะไข่ในปูแน่นๆมากเนื้อปูแน่นๆแต่ละวันนะราคาไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่ามีของหรือเปล่าถ้าเกิดของน้อยก็จะแพงหน่อยร้านนี้มีบริการต้มด้วยนะคะ
ใครอยากซื้อของทะเลสดๆที่นี่รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ของขึ้นจากเรือไม่มีค้างแน่นอน เนื้อหวานแน่น ลองมาแล้วค่ะ มาเช้าๆนะ มีร้านขายอาหารทะเลแห้งด้วยนะคะปลาหมึกไข่ยังไงคะถ้าอย่างนี้ 950 ใสๆเลยเนี่ยนี่เป็นหมึกช็อตนะหมึกเป็นๆนะ 900 จ้า แล้วถ้าไซส์นี้ 750 700 ร้อยที่อันนี้700ที่600ลดเหลือ 600 600ลดเลย ร้านนี้ใจดีมาก ระหว่างทางที่เข้ามาสะพานปลามีร้านอย่างนี้เยอะมากเลยนะคะ ลองแวะถามราคาดู ใกล้ๆกันนี้เขาบอกมีร้านอร่อยราคาไม่แพงไปชิมกันค่ะ และเรามาที่นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ร้านอาหารป่าแซนตุ้งร้านนี้ดังมากๆเลยนะคะ เรามาลองชิมว่ามันอร่อยเด็ดจริงอย่างที่เขาว่ากันไหมแล้วมันถูกแล้วมันคุ้มจริงๆไหมไปลองชิมกันนะคะ ร้านอาหารป่าแสนตุ้งแอนด์ซีฟู้ดร้านนี้เป็นร้านบ้านๆนะคะ มีไม่กี่โต๊ะแต่ว่าคนแน่นเลยนะ ไข่เจียวก็น่ากินมาก ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของทะเลสดรสชาติจัดจ้าน และราคาไม่แพงคนพื้นที่มากินกันแน่นร้านเลยตอนเที่ยง ขายดีขนาดไหนคุณป้าคนเดียวผัด 3 กระทะเลยนะคะ เขียนส่งไปไม่นานเท่าไหร่อาหารเราก็มาแล้วค่ะ เผาปลาหมึกกุ้ง กุ้งก็จะไซส์นี้เผ็ดกำลังดีไม่ได้หวานนะรสชาติเข้มข้นกุ้งสดดีเผ็ดกำลังดี ไม่ต้องสั่งเผ็ดมันก็มาเผ็ดนะนี่ต้มยำต้มยำจัดจ้านมากเปรี้ยวมะนาวแล้วก็ใส่กะเพราด้วยต้มยำอร่อยนะคะเผ็ดมากใครไม่กินเผ็ดนะคะ อาจจะต้องลดความเผ็ดหน่อยนะแซ่บมากจริงกะเพราเผ็ดต้มยำก็เผ็ดสมชื่อแสนตุ้งมากๆค่ะใครอยากกินแซ่บๆแนะนำร้านนี้เลยนะคะรสจัดจริงๆค่ะ กด subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ